นิดบัวลอยกะทิสดนครสวรรค์แป้งนุ่มนิ่มหวานน้อยนัวร้านเนี้ยอร่อยมากๆเลยค่ะนอกจากน้ำแข็งใสแล้วนะคะยังมีขนมต่างๆอีกเยอะเลยนะดูสิคะน่ากินทั้งนั้นเลยขอใส่เป็นถ้วยๆให้เลยนะคะและราคาก็ไม่แพงมากด้วยผ่านไปนครสวรรค์ต้องแวะร้านนี้เลยนะคะเราสั่งกันมาเป็นบัวลอยนะคะกะทิสดเนาะชิมเลยนะคะนุ่มนิ่มหวานน้อยอร่อยเลย